สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมมีเป็นขวดน้ำที่เหลือจากการใช้ดื่มกินแล้วนะครับผมจะเอามาทำเป็นภาชนะใส่หมูเนื้อไก่ในตู้เย็นครับแยกประเภทแล้วก็บอกวันหมดอายุนะครับผมก็คือกลับมาใช้อีกครับคือเป็นวัสดุในการจัดเก็บได้ดีผมจะเก็บไว้ในช่องฟรีซครับโอเคครับติดตามชม